วัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับกองรองเท้ากำแพงรองเท้านะมีคนเคยถามว่ารองเท้าด้านหลังเนี่ยมันเป็นทั้งหมดของที่บ้านหรือยังจริงๆมันก็จะมีกำแพงด้านนี้อีกนิดหน่อยนะด้านนี้ก็จะเป็นแบบพูดจริงๆคล้ายๆสลัมนะแบบว่ามันไม่สวยแล้วเพราะว่าวางไว้2คู่นะใส่กล่องละ2คู่ทั้งหมดแล้วก็มีอยู่ด้านนอกอีกประมาณสัก50อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ อย่าไปนับมันไม่ดีนะครับสวัสดีและขอต้อนรับสู่ช่องของคนบ้ารองเท้านะฮะนี้ไม่ได้เป็นการขิงแต่อย่างใดแต่เอามาเทียบให้ดูกันจะนะครับกับรองเท้าจีนนะรองเท้าจีนซึ่งมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะสินค้าจีนทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเร็วนะฮะวับแวบเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับไม่ดีออกใหม่วัสดุไหนเขาว่าดีมีอะไรแปลกๆจีนลองก่อนนะฮะเขากล้าลองมากนะครับไม่มีการรอนานๆนะรอนานแล้วก็ปล่อยให้ลูกค้ารอไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ซื้อสักทีจะได้ซื้อได้ลองกันนะฮะเทคโนโลยีจริงๆแล้วจีนไม่เป็นรองแน่นอนเพราะว่าแหล่งผลิตรองเท้าแบรนด์ใหญ่สุดท้ายก็ผลิตอยู่ที่จีนทั้งหมดนะครับเนื่องด้วยค่าแรงแล้วก็เทคโนโลยีวัสดุต่างๆเขาดีมากและเขาเป็น OEM มานานนะเป็นแหล่งผลิตให้แบรนด์ใหญ่มานานมากเพราะฉะนั้นความรู้เพียบนะไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่านะเดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งด้วยมาดูกันเลยว่ารองเท้าท็อปรองเท้าท็อปรองเท้าน้องรองนะแต่เป็นรองเท้าแผ่นทั้งหมดเนี่ยแบรนด์ไหนเป็นยังไงทุกแบรนด์ทุกคู่ที่วางอยู่หน้าผมตอนนี้ยังมีขายอยู่ยังหาซื้อได้อยู่นะบางรุ่นก็อาจจะราคาตกลงไปนิดนึงตัวท็อปนะซึ่งหล่นรุ่นไปแล้วแต่ยังมีขายอยู่ผมก็จะเอามาให้ดูเหมือนกันนะครับแล้วคนก็ยังสนใจกันอยู่นะว่าสุดท้ายจะเลือกรองเท้าอะไรดีนะอาจจะมีรองเท้าแบรนด์ติดมา 2-3 คู่ประมาณ4-5 คู่นะเอามาเป็นการอ้างอิงว่าฟิลมันคล้ายกันยังไงแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับเริ่มต้นก็เอาเป็นอะไรดีโดเดนะมาคนเดียวเก้แล้วกันนะเก้คินะถ้าอ่านจริงๆอ่านคิอันนี้เป็นรุ่น Infinite นะครับInfinite Pro ขออภัยฮะ Infinite Pro เนี่ยจะต่างกับ Infinite 1 2นะ2.5 3ตรง3ผมยังไม่ได้ลองนะยังไม่แน่ใจยังไม่เห็นได้จับตัวด้วยคือเป็นโฟมแบบมันเป็น P-back แหละพูดง่ายๆเป็นโฟม P-back ไม่มีเป็นโฟมเม็ดแล้วนะฮะหลังๆมารองเท้าจีนเริ่มเปลี่ยนมาเป็นสไตล์นี้เยอะโฟมสไตล์นี้ก็คือโฟมถ้านึกไม่ออกก็คือโฟมสไตล์ Zoom X นั่นเองนะครับคือไม่มีเม็ดแล้วนะนุ่มเด้งนะครับแล้วก็ดีดมากมีความดีดมากๆแล้วก็มีความมั่นคงมากเพราะว่ามีแผ่นนะใส่สบายใส่ง่ายต้องลดไซส์1ไซส์เต็มนี่เป็นคู่เดียวที่ต้องลดไซส์นะครับผมใส่44รองเท้าปกติผมใส่45 11หมดนะ45รองเท้าจีนผมใส่45 EU หมดวิ่งมันเหมือนสกายนะครับแต่วิ่งง่ายกว่าสกายเพราะว่าแผ่นอยู่ต่ำแผ่นไม่ได้อยู่ข้างบนแบบสกายนะแล้วแผ่นเป็นทรงโค้งตรงกลางแข็งคอดแบบนี้ด้านในนะไม่ล้มนะครับโฟมมีแก้มใหญ่แบบสกายวิ่งมันมากนะสวมใส่ง่ายนะเป็นแบบถุงเท้าการระบายอากาศดีความนุ่มนวลดีไม่กระด้างหัวสั่นนะกระทืบมันมากๆบางท่านอาจจะติเรื่องเดียวคือรองเท้าคู่นี้หนัก250 กรัมอาจจะรู้สึกหนักไปบ้างสำหรับบางคนนะแต่จริงๆมันไม่หนักนะ250 กรัมกับอะไหล่ที่มาเต็มแบบนี้ไม่หนักไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นกระโดดมันมากถีบกระทืบมันมากไม่มีหัวสะท้านนะครับสำหรับเก้ Infinite Pro นะถัดไปเอาเรียงมาเลยแล้วกันนะครับเป็น X-Step
X-Step เนี่ยเป็นแบรนด์จีนแบรนด์แรกที่ผมลองนะลองตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จักรองเท้าจีนเลยเมื่อก่อนคือต้องพรีออเดอร์กันมานะครับมาทางเหนือภาคเหนือของน้องท่านหนึ่งเป็นร้านของน้องท่านหนึ่งนะตอนนี้เขาไม่ได้ขายละก็เรียกว่าได้ลองกันมาจนตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยแล้วกันลองใช้มาตลอดนะก็เป็นแบรนด์ที่ชอบแบรนด์หนึ่งผมชอบทุกแบรนด์นะไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่ผมแบบก่นด่าแบบมันเสียหายนะก็เดี๋ยวมาคู่ที่ชอบนะครับแล้วก็ยังชอบอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือนี่เลยครับ X-Step 160X 3.0 Pro นะฮะ 3.0 Pro นี่เป็นคู่ใหม่ไม่เคยลงพื้นซื้อมาสำรองไว้นะฮะอีกคู่หนึ่งคือใช้จนค่อนข้างมันก็ไม่เยินนะเพราะว่ารองเท้าจีนเนี่ยข้อดีที่คนไม่เคยใช้จะตกใจนิดหน่อยคือพื้นนะครับมันดูเป็นยางใสๆบางๆดูบางคนอาจจะดูแบบว่ามันไม่ชินตามันไม่เหมือนรองเท้าแบรนด์นะรองเท้าแบรนด์มันจะแบบเป็นยางหนาๆใหญ่ๆเต็มๆนะครับดูทนทานในขณะที่รองเท้าจีนมาจะเป็นแบบเดียวหมดแต่ปรากฏว่ามันได้พิสูจน์แล้วว่ายาง CPU แบบนี้นะฮะเขาเรียกรวมๆCPU นะครับไม่ทราบย่อมาจากอะไรเหมือนกันขออภัยด้วยเหนียวนะเกาะทนนะครับแล้วก็เอาจริงๆทนกว่ายางด้วยแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบาจนตอนนี้นะฮะรองเท้าแบรนด์ต้องเริ่มเอาเจ้า CPU ไปใส่แล้วเพราะว่ามันเบากว่ายางที่รองเท้าแบรนด์ใช้กันเยอะพอสมควร3 Pro เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใครๆก็ใส่ได้นะครับเริ่มวิ่งหัดวิ่งนะวิ่งมานานแล้วเป็นระดับขาแรงระดับอัลตร้าอะไรลองดูได้เลยนะฮะพิสูจน์แล้วนะครับนี่เป็นรองเท้าจีนที่แพงๆคู่แรกนะที่เรียกว่าอะไรผมตัดสินใจซื้อแล้วก็มีแต่คนบ่นว่าบ้าหรือเปล่าซื้อรองเท้านะตอนนั้นคือราคา 7,700 บาทสำหรับ X-Step 3 Pro นะแต่ก็ซื้อกันมาลองนะครับลองแล้วป้ายตอนแรกไม่มีใครเชื่อนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งของ X-Step 3 Pro คือคนจะบอกว่าผ้ามันเป็นพลาสติกมันร้อนมันนู่นมันนี่มันนั่นประมาณนี้ไม่ระบายลมจริงๆคือการระบายอากาศนะครับขออธิบายนิดนึงการระบายอากาศเนี่ยกับความร้อนเนี่ยมันต่างกันนิดนึงนะคือรองเท้ามันระบายอากาศออกได้นะฮะแต่มันไม่มีลมเข้า X-Step 3 Pro เนี่ยมันไม่มีลมเข้าเพราะว่าผ้ามันออกแนวเดียวกับ Next% 1นะอารมณ์เดียวกันนะครับNext% 1ไม่มีปัญหานะแต่คู่นี้คนจะบ่นว่าร้อนกันนิดนึงนะแต่ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องร้อนนะฮะถ้าเราใส่ถุงเท้าดีพอมันจะตัดปัญหาเรื่องรองเท้าร้อนเท้าไปได้เลยผมไม่เคยเจอเลยวางเท้าง่ายมีความมั่นคงสูงมากๆนะครับเพราะว่ารองเท้ามีปีกคาร์บอนงอกออกมาด้านหลังแล้วมันเป็นความโกงเพราะว่ารองเท้าเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่เน้นลดน้ำหนักแต่เขาเน้นความมั่นคงรองเท้าทุกคู่เนี่ยคือรองเท้าวิ่งฟูลทั้งนั้นนะฮะซุปเปอร์ชูส่วนมากออกแบบมาวิ่งฟูลทั้งนั้นความหนาเต็มที่นะครับ40มิลลิเมตรในด้านหลังเนี่ยแต่ถ้าเป็นไซส์ผมจะสูงเกิน40มิลนะมีการป้องกันการล็อกเท้าที่ดีนะฮะเขาไม่เขียมไม่เน้นลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นการล็อกเท้ามันก็จะดีนะครับการประคองเท้าให้อยู่บนรองเท้ามันก็จะดีนะแล้วพอไม่เน้นเรื่องลดน้ำหนักมากไอ้น้ำหนักที่โผล่มาเนี่ยคือปีกด้านข้างนี้ด้วยมันทำให้รองเท้ามีทั้งความมั่นคงแล้วก็ความโกงเพราะว่าปีกอันนี้มันช่วยกดลงไปนะครับคนอื่นมีแค่แผ่นเล็กๆแค่นี้อยู่ด้านในแต่อันนี้มีปีกมาช่วยกดโฟมเพราะฉะนั้นด้านท้ายโฟมเขาก้อนใหญ่เพราะเขาไม่ได้ลดน้ำหนักมากด้านหน้าก็ไม่ได้ลดน้ำหนักเยอะมากเพราะฉะนั้นมันกระแทกลงเต็มแล้วออกไปได้เยอะนะมันมีแรงจากโฟมเยอะแผ่นก็ดีด้วยนะครับแล้วถ้าสังเกตก็คือนี่คนลงท้ายลงกลางรองเท้ามันเว้ากลางนิดหน่อยนะครับมันจะยุบลงนิดนึงแล้วก็มีแรงสปริงขึ้นมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นรองเท้าสุดโกงอีกคู่หนึ่งนะมันเร่งอาจจะไม่ได้ทันใจสุดๆแต่ความกลมกลืนมันมีมากนะครับแล้วก็วิ่งได้เร็วนะโดยเรียกว่าอะไรมันมีความนิ่งนะครับหมดแล้ว
แล้วมันยังพาเราไปได้สบายๆสำหรับรองเท้าคู่นี้นะไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆสำหรับผมแล้วผมยังเป็นรองเท้าที่ชอบอยู่ตอนนี้ถ้าซื้อต้องระวังกันนิดนึงนะมันก็ไม่ถึงกับระวังคืออะไรรองเท้าเริ่มมันออกมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นยางอาจจะพองได้ในการวิ่งนะวันนั้นผมเจอเพื่อนท่านหนึ่งเจอนะครับมันเป็นพองเล็กๆนะก็ต้องเลาะออกแล้วทากาวใหม่นะก็ต้องทำใจนิดนึงแต่เรื่องโฟมไม่มีปัญหาไม่เคยมีโฟมแตกหักบิฉีกขาดนะหรือเป็นขุยเสียหายอะไรทั้งสิ้นกับ3 Pro นะครับถัดมาเป็น5 Pro นะ X-Step 160X 5 Pro 5 Pro ตอนนี้ราคาอย่างโหดนะราคา 3,000 กว่าขาแรงอัลตร้าชอบใช้กันมากคนที่วิ่งลงนิ้วก้อยจะชอบกันมากนะครับพวกท่าสวยอะแล้ววิ่งเร็วหน่อยเนี่ยจะชอบมากอย่างผมจะชอบรุ่นนี้น้อยกว่า3 Pro นะเพราะว่าเท้าด้านในมันเอียงเล็กๆรองเท้ามันเร่งให้ตบเร็วมากนะครับมันเร็วเกินจนรู้สึกว่าเอียงไปหน่อยแล้วผมวิ่งแล้วปวดสะโพกเล็กๆประกอบกับด้านส้นค่อนข้างลึกเข้ามาข้างในนะคล้ายๆกับมิซูโน่แต่ว่าอันนี้ด้านในเขาออกแบบมาเอียงไปนิดนึงนะก็สำหรับผมแล้วที่ลงส้นจ๋าๆลงเต็มจ๋าๆก็จะรู้สึกเมื่อยเล็กน้อยแต่เป็นซุปเปอร์ชูที่เรียกว่าหน้ากว้างที่สุดยาวที่สุดนะครับใส่สบายที่สุดก็ว่าได้นะฮะด้านหน้าเนี่ยมันใหญ่มากนะครับเป็นรองเท้าที่ฟิตติ้งโล่งสบายด้านหน้าสูงเพดานก็สูงด้วยนะฮะฟิตติ้งการล็อกดีไม่มีปัญหารองเท้า X-Step เนี่ยผมยังไม่เคยเจอคู่ไหนล็อกไม่ดีนะครับแผ่นดีดดีนะในข้อแม้ที่ว่าคุณต้องเป็นคนลงกลางหน้านะลงส้นคู่นี้กลิ้งไม่ดีนะครับดรอปมันน้อยด้วยดรอปอยู่แค่3นะ3,000 กว่าบาทยังเป็นรองเท้าที่โอเคอยู่น้ำหนักเยอะนิดนะฮะ250ลืมบอกคู่นี้เกือบ260นะ258สำหรับ3 Pro นะครับแต่5 Pro ลงมาเหลือ250หรือ255ถ้าจำไม่ผิดลงมานิดนึงนะก็เป็นรองเท้าที่มันดีนะผมจะใช้ได้แค่เวลาวิ่งเร็ววิ่งคอร์ดนะก็คือถ้าวิ่งเร็ววิ่งคอร์ดเนี่ยมันจะเอ็นตัวเยอะนิดนึงแล้วไปข้างหน้าแล้วก็ทืบมันมากเพราะเป็นรองเท้าที่ดีดหน้าดีดดีนะสำหรับ5 Pro ต่อไปที่6 Pro นะ 160X 6 Proม้าพยศทำไมผมถึงบอกม้าพยศคือมันแรงนะเป็นรองเท้าที่แรงมากๆแผ่นเปลี่ยนใหม่เป็นแผ่นสีทองไม่ได้เป็นแผ่นปลอมหรืออะไรนะครับคือลายคาร์บอนเขาจะต่างกับคนอื่นเทคนิคการผลิตเป็นแบบใหม่ซึ่งมันจะบางลงเบาลงแต่มันดีดแรงขึ้นนะครับความดีดแรงชัดเจนนะเพราะว่าเอาปีกออกมาไว้ข้างนอกสำหรับ6 Pro นะน้ำหนักน้อย215 กรัมการสวมใส่กระชับกว่า5 Pro สบายกว่า3 Pro นะฮะโล่งพอดีนะครับความยาวก็ยาวกว่า3 Pro นิดนึงแล้วก็สั้นกว่า5 Pro เล็กน้อยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะแต่ถ้าเป็นคนลงกลางลงส้นลงเต็มมันจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงแล้วก็วิ่งช้านะเพราะว่าจะเห็นว่าโฟมมันแยกหน้าหลังชัดเจนนะเอวคอดมากส้นคอดมากเพราะฉะนั้นในการลงด้านท้ายๆแล้ววิ่งช้าแช่เท้ามันจะไม่เป็นมิดแบบ3 Pro แล้วนะครับอาการคือลงได้ถ้าลงเต็มเท้าจะยังพอไหวนะฮะลงได้แต่ถ้าลงส้นจ๋าๆหรือลงกลางจ๋าๆแบบกลางค่อนมาทางส้นอ่ะมันจะรู้สึกโครงเคลงเล็กๆถ้าวิ่งช้าแต่ถ้าวิ่งเร็วลงเต็มแล้วก็ทืบไปเลยเนี่ยไม่มีปัญหาโฟมเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับไม่เป็นโฟมเม็ด2รุ่น5กับรุ่น3เนี่ยยังเป็นเม็ดอยู่ในขณะที่รุ่น6ไม่เป็นเม็ดแล้วนะเป็นโฟมรุ่นใหม่แล้วละกันเหมือนโฟมแบรนด์และนะฮะนุ่มเด้งนะครับไม่กระด้างนะเป็นโฟมที่จูนมาค่อนข้างโอเคมีความเด้งค่อนข้างเยอะนะแน่นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับรุ่นเดิมโฟมเม็ดเนี่ยมันจะมีความละมุนเท้ามากกว่าแต่เจ้า6 Pro เนี่ยมันไม่ละมุนเท้าเนื่องจากแผ่นเขาแข็งมากนะเป็นรองเท้าที่แผ่นแข็งอันดับต้นๆในกองนี้เลยทีเดียวนะฮะโหดมากๆกระทืบมันเร่งมันสะใจนะครับพวกขาแรงติดใจกันหมดคนที่ติดรองเท้าเฟิร์มนิดนะฮะมันจะเฟิร์มด้านหน้าคือด้านหน้าเนี่ยแท
บจะกดไม่ลงเลยทีเดียวนะครับลองดูได้เลยสปริงจะน้อยนะแต่ต้องใช้แรงเยอะในการกดนิดนึงแต่ถ้ากดได้วิ่งได้นวดแล้วเข้าที่แล้วอย่างมันนะฮะสำหรับเจ้าม้าพยศคู่นี้6 Pro เป็นรองเท้าที่เอาไว้ซิ่งมันมากนะถ้าร่างกายคุณแข็งแรงดีพอแล้วแนะนำมากๆกับ X-Step 160X 6 Pro นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะต่อไปคู่นี้อันนี้เป็นร่างจำแรงติ้งต่างนะฮะติ้งต่างว่าเป็น 160X 6.0 ธรรมดานี่เป็น X-Step 2,000 km 3.0 นะแต่ว่าเราพูดถึง X-Step 160X 6.0 ธรรมดาที่ผมชอบนะคือกำลังหาซื้ออยู่กำลังหาราคาดีๆอยู่นะชอบเพราะว่ามันเป็น6ธรรมดาเนี่ยเป็นรองเท้าที่ปราดเปรียวกว่าหลายๆคู่นะปราดเปรียวกว่าคือรุ่นธรรมดาเนี่ยจะปราดเปรียวกว่ารุ่นโปรนิดนึงแล้วก็น้ำหนักจะน้อยกว่านะครับเจ้า6 Pro เนี่ย215 กรัมว่าเบาแล้ว6ไม่โปรเนี่ยน้ำหนักหล่นลงไปที่210 กรัมนะที่ผมชอบ6ไม่โปรมากกว่าเพราะว่าอะไรแผ่นยังเป็นแผ่นแบบเดิมอยู่ความแข็งเป็นแผ่นลายตารางแบบนี้แล้วความแข็งพอดีกับสปีดผมมากกว่ากดง่ายกว่านะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตรงกลางของ6ไม่โปรเนี่ยมันจะเต็มแบบนี้แหละครับเต็มแบบนี้แล้วก็ไม่มีปีกออกมาข้างนอกเพราะฉะนั้นยืนวิ่งได้มั่นคงกว่าวิ่งสปีดช้าได้มั่นคงกลิ้งเท้าได้ดีกว่า6 Pro เยอะนะฮะการวิ่งก็จะแบบควบคุมง่ายควงเร็วรองเท้าเบาอ่ะ210 กรัมไม่ถึง210ได้มั้งลองคิดง่ายๆเลยว่ารองเท้ามันเบาแล้ว transition ดีนะครับแล้วดีดส่งได้ดีด้วยโฟมจะเหมือน6 Pro แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่ารองเท้ามันแน่นกว่านิดนึงนะเพราะว่ามันแรงดีดของแผ่นมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยจะแบบแล้วแผ่นอยู่ด้านในหมดนะไม่มีปีกออกมาเพราะฉะนั้นก็จะแบบรู้สึกว่ามันแนบแน่นมั่นคงนิดนึงแต่ว่ายังมีความนุ่มแล้วก็มีความเด้งอยู่ไม่มีสถานนะสำหรับ6ไม่โปรเป็นรองเท้าที่ผมแนะนำหลายคนนะแล้วหลายคนก็ชอบเช่นกัน6ไม่โปรเนี่ยมีปีกคาร์บอนอยู่ด้านในอันเดียวนะฮะก็ยังเป็นรองเท้าที่มั่นคงอยู่แล้วก็แนะนำสำหรับขาทั่วไปมากกว่า6 Pro ซะอีกนะเพราะว่า6 Pro เนี่ยผมว่าเหมาะกับขาค่อนข้างแรงแข็งแรงหน่อยน้ำหนักตัวเยอะหน่อยน้ำหนักตัวผมเยอะก็ยังกดเหนื่อยเลยนะฮะก็ลองดูสำหรับ6ไม่โปรราคา 3,000 นิดนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจถ้าอะไรคล้ายกับ6 Pro หมดนะครับแต่ราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะถ้าท่านไม่ได้เน้น performance จ๋าสุดๆไม่ได้เน้นความโฉงฉ่างผมว่า6ไม่โปรเนี่ยเป็นรองเท้าที่กลมกลืนมากๆนะถัดไปก็เป็นนี่ละกันเป็นหลี่หนิงนะหลี่หนิงก็มีเป็นรองเท้าแพงที่สุดนะของจีนที่ผมเริ่มซื้อนะครับแพงกว่า X-Step นะแพงตรงไหนคู่นี้ประมาณ 10,000 เศษนะอันนี้คือเฟยเตี้ยน3นะครับในนี้เป็นซีรีส์3ตอนนี้เฟยเตี้ยนออกมาถึงซีรีส์5แล้วแต่ซีรีส์5ผมยังไม่ได้ลองสักคู่นะยังไม่มีเวลาหานะครับยังเดี๋ยวต้องขอเวลาหาแหล่งนิดนึงที่มันราคาดีๆหน่อยเฟยเตี้ยน3ยังมีขายอยู่นะอันนี้เป็นรุ่นอัลตร้ารุ่นอัลตร้าคือรุ่นท็อปสุดแล้วก็ลงมาด้วยเป็นอีลิทแล้วก็มาลองลงมาก็อีกก็เป็นชาเลนเจอร์นะฮะอัลตร้าชื่อก็บอกอยู่แล้วก็ออกแนวพวกอัลฟาฟลายอะไรประมาณนั้นนะครับในขณะที่อีลิทก็จะเป็นแนว next อัลตร้าจะหนานุ่มที่สุดโฟมเยอะที่สุดสบายที่สุดนะแล้วก็สวมสบายมากๆนะครับการสวมใส่อัปเปอร์เนี่ยเป็น T-back นะการประคองเท้าดีนะครับสวมใส่ล็อกเท้าดีมากความนุ่มดีดูดพื้นดีคือมันดูดมันไม่ได้ดูดแบบว่าวิ่งไม่ออกแต่มันเต็มพื้นแบบว่าพื้นตรงกลางเนี่ยมันแนบพื้นมากนะช่วงนี้ลองสังเกตดูคือกลางเท้าเนี่ยแนบพื้นมากเพราะฉะนั้นคนลงส้นกับลงกลางเท้าอ่ะมันมีแรงเด้งดีเจ้าเฟยเตี้ยน3เนี่ยออกมาตอนแรกวิ่งตอนแรกเนี่ยมันจะรู้สึกนุ่มยวบวิ่งไม่ออกนะนิดหนึ่งแต่หลังจากใช้ไปประมาณ20รองเท้าเข้าที่ปุ๊บหมดปัญหามันมีแต่ความสนุกอย่างเดียวนะกระทืบแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งไปแผ่นเป็นทรงประหลาดนะครับแผ่นเขาเป็นทรงอย่างนี้เลย
ตามที่เห็นแล้วก็โค้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เลี้ยวขึ้นแบบนี้นะฮะมันทำให้ได้ทั้งความนุ่มนะฮะเพราะว่ามันไม่กดลงพื้นตรงๆแล้วก็ได้ทั้งแรงดีดที่ดีนะแผ่นเขาดีเลยทีเดียวเพราะว่ามันแข็งมากแต่มันไม่สถานเท้าเพราะฉะนั้นเจ้าเฟยเตี้ยน3 Ultra เนี่ยเป็นรองเท้าสุดประทับใจคู่หนึ่งเลยณตอนนี้ราคาน่าจะหาได้ในราคาประมาณแถว 6,000 กว่าถ้าเน้นรองเท้าที่วิ่งได้เสถียรมันกระทืบมันนะแล้วยิ่งวิ่งนานผมรู้สึกว่ารองเท้ายิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะมันรองเท้าจะพาเราไปเร็วได้ไม่มีอาการล้านะวิ่งเสร็จไม่ล้าเลยสำหรับเฟยเตี้ยน3 Ultra นะครับแนะนำมากๆสำหรับคู่นี้ถ้าหาได้ในราคาดีๆนะยังเป็นรองเท้าที่แนะนำอยู่คู่หนึ่งถัดมาเป็นเฟยเตี้ยน3 Elite นี่มันเป็นคนละขั้วเลยบางท่านหลายท่านนะคิดว่าอัลตร้าแพงไปก็เลยไปซื้อ Elite ก็คือ Vaporfly Elite 3 ต่างกับอัลตร้า Elite 3 Elite กับ3 Ultra เป็นรองเท้าที่ต่างกันมากมายดูแล้วเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามันเน้นความเร็วมากกว่ามีทั้งโอเวอร์เลย์รอบๆตรงนี้นะครับผ้าเหมือนกันผ้าอัปเปอร์เหมือนกันแต่ดันมีโอเวอร์เลย์ตรงนี้เพิ่มความกระชับเพิ่มความโหดร้ายนะครับเร่งทันใจกว่าเยอะการสวมใส่คล้ายกันนะแต่ว่าจะอึดอัดกว่าเพราะว่าโอเวอร์เลย์มันลังไว้แผ่นปูดนะมันมีช่วงปูดตรงนี้นะครับเอาไว้กระแทกสำหรับคนโหดโดยเฉพาะนะด้านหน้าแข็งเป็นหินนะแข็งเป็นเขียงนะครับด้านท้ายนุ่มนะแต่กระทืบแล้วไม่ได้นุ่มนวลแบบอัลตร้ามีแต่ความเรียกว่าอะไรมีแต่ความคือแผ่นมันแข็งหมดเลยอ่ะคือทั้งที่ตรงด้านหลังเนี่ยโฟมมันนิ่มแต่เวลาวิ่งมันแข็งทั้งคู่นะมีแต่การตอบสนองที่ว่องไวสับมันรวดเร็วนะครับหรือว่าคนตัวเบาวิ่งยาววิ่งฟูลได้นะมันเป็นรองเท้าที่อีลิทของลีหนิงอ่ะเขาวิ่งฟูลจบกันเยอะมากนะใช้วิ่งฟูลจบเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ตอบสนองดีรอบขาไม่ตกควงขาง่ายนะครับแต่ต้องทนความสะท้านด้านหน้าให้ได้นิดหนึ่งด้านหน้ามันแข็งมากสะท้านมากนะแต่มันมากเช่นกันผมเอาไว้วิ่งแค่วิ่งคอร์ดเฉยๆนะผิดจุดประสงค์นิดหนึ่งถัดมาเป็นซีรีส์4ซีรีส์4มีอยู่3รุ่นนะฮะอันนี้เป็นรองเท้าที่ยืมมานะต้องขอบคุณเจ้าของรองเท้าคูโก้ด้วยนะเริ่มตั้งแต่รุ่นล่างเฟยเตี้ยน4 Challenger เฟยเตี้ยน4 Challenger นะครับอัปเปอร์เนี่ยบอกตรงเลยว่าแบบมันเกือบเหมือนรุ่นท็อปเลยนะมันแค่หนากว่าแล้วก็รู้สึกหนักกว่านะน้ำหนักไม่เยอะมากสำหรับ Challenger 4 Challenger หนักอยู่ที่240 กรัมนะเมื่อกี้ลืมบอก2คู่นี้อัลตร้าหนัก220นะElite หนักอยู่235นะครับ235ถ้าคิดไม่ออกนี่แหละฮะโปร3มาต่อที่ Challenger นะครับ Challenger เป็นคาร์บอนน้องรองเรียกว่าเริ่มต้นอะไรก็ได้นะไม่ถึงระดับเริ่มต้นนะผมว่ามันดีกว่าระดับเริ่มต้นโฟมถึงโฟมเนี่ยเป็นโฟมคนละรุ่นนะเขาโฟมพวกนี้จะเป็น GCU นะถ้าผมจำไม่ผิดโฟมเป็น GCU อะไรประมาณนี้นะในขณะที่อันนี้เป็น GCR หรือ GCA อะไรสักอย่างเนื้อมันจะแน่นกว่านะครับแน่นกว่าหนึบกว่านิดนึงนะหนักกว่านิดเดียวนะ240ไม่ได้หนักกว่ามากมายเลยสวมใส่ดีเช่นกันนะครับล็อกเท้าดีเหมาะกับคนเริ่มต้นอยากจะใส่คาร์บอนสักคู่นะฮะถ้ายังหาได้สำหรับ Challenger 4 ราคามันจะไม่แพงด้วยราคาจะอยู่ที่ 2,000 นิดๆนะฮะ 2,000 ต้นตอนนั้นผมได้มาไม่ถึง 2,000เขาได้ซ้ำมั้ง1,800 1,900ด้วยถูกมากนะคืออย่าดูถูกนะรองเท้ามันจะรู้สึกว่ามันตึงๆหน่อยเพราะว่าเขาใส่ยางมาเต็ม240 กรัมแต่ยางเต็มขนาดนี้นะแล้วแบบมันจะรู้สึกเหมือนกับว่ารองเท้าไม่แรงไม่เด้งเพราะว่ายางมันจะรั้งไว้รองเท้าที่มียางเต็มๆรั้งทั้งแผ่นแบบเนี้ยต้องใช้เวลานวดนานนิดนึงเพื่อให้ยางมันคลายแล้วรองเท้ามันงอได้ตามเท้าเราถึงจะวิ่งสนุกนะอาการเหมือนไม่แรงมากแต่นุ่มนวลควบคุมง่ายนะครับแล้วก็ถ้ากระทืบจริง
วิ่งเร็วนะเพราะว่าแผ่นเขาไม่ได้กระจอกนะลองดูความแข็งแต่ว่าก็อ่อนกว่าพวกพี่ๆนะฮะแต่ไม่ใช่แผ่นกระจอกเลยนะครับกดไปนะวิ่งเทมโปดีนะแล้ววิ่งลองรันก็ดีนะครับมีความมั่นคงย้ำอีกทีหนึ่งว่ารองเท้าคาร์บอนไม่ได้มีความผิดนะในการวิ่งแล้วเจ็บการวิ่งกับคาร์บอนแล้วเจ็บมีอย่างเดียวคือคุณวิ่งเร็วเกินตัวไปนั่นเองนะถ้าวิ่งเร็วเกินตัววิ่งเร็วเกินรองเท้าคาร์บอนทำให้เราเหนื่อยน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นพอวิ่งเร็วขึ้นปุ๊บร่างกายเราไม่เหมาะสมร่างกายเรายังไม่พร้อมกับการวิ่งเพจที่เร็วขึ้นขนาดนั้นยังแข็งแรงไม่พอบ้างอย่างนั้นเถอะนั่นก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้เจ็บนะก็ถือว่าโอเคสำหรับนี่ Challenger 4 Challenger นะต่อด้วย4 Elite นะครับ4 Elite ดิบเถื่อนเหมือนเดิมนะฮะ Elite จริงๆไม่ได้ต่างกันมากเลยกับ Elite 3นะครับแข็งโป๊กเป๊กนะด้านหน้าแข็งแถมมีปีกคาร์บอนโผล่มาแถวนี้ด้วยนะตรงบริเวณนี้นี่เพราะฉะนั้นการลงคนที่ลงแบบนี้จะได้ความมั่นคงแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บนิดนะมันจะตึงเพราะว่ามันให้ตัวไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นรองเท้าจะกระแทกตบเข้ามาอย่างเร็วนะแล้วก็โฟมค่อนข้างแน่นแผ่นแข็งโป๊กนี่ลองดูโป๊กจริงๆนะเจ้าของถึงกับบ่นนะให้ผมมานวดผมนวดไป2 ทีดีขึ้นนะน้ำหนักผมนวดแล้วกระทืบแล้วแล้วการลงเท้าของผมรองเท้าค่อนข้างแรงรองเท้าเริ่มดีขึ้นนะถ้าเทียบกับ3ซึ่งนวดแล้วยังโหดร้ายกว่า4เป็นมิดขึ้นแต่ก็ยังโหดอยู่นะฮะหลายท่านถามผมเลยว่านวดไป100 โลแล้วมันจะนุ่มกี่โมงนะจะนุ่มที่กี่กิโลกับ Elite 4นะครับก็มันอะเป็นรองเท้าที่มันแล้วตอนหลังที่ผมนวดเนี่ยนวดไป2 รอบหรือ3 รอบรองเท้ามันจะเป็นสไตล์นุ่มหนึบแล้วกลายเป็นว่าไหลเร็วๆกลิ้งได้เร็วเพราะว่ารองเท้ามันแข็งจัดความแข็งจัดทำให้รองเท้าไม่มีการรอนะสามารถกลิ้งจากท้ายไปหน้ากลางไปหน้าได้รวดเร็วนะครับแล้วแผ่นก็เริ่มกดได้พอแผ่นเริ่มกดได้ก็เริ่มวิ่งดีขึ้นนะ4 Elite ราคาน่าจะอยู่แถว 4,000 ปลายถึง 5,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดต่อมาเป็นนี่เลยนะครับเฟยเต้น4 Ultra ผมถูกจริตกับรองเท้าตัวท็อปเขาจริงๆไม่ได้บ้าของแพงแต่แบบวิ่งแล้วถูกใจแต่คู่นี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับเฟยเตี้ยน3นะอัลตร้าก็คือวิ่งตอนแรกรู้สึกว่าเงินหล่นนะครับแต่มันสลับทางกันคือเฟยเตี้ยน4เนี่ยตอนแรกแน่นมากนะแน่นมากโฟมแน่นอย่างเดียวแผ่นไม่ได้แข็งจัดจนวิ่งไม่ได้แบบอีลิทนะแต่ว่าก็แน่นแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแบบคือสนุกแต่มันแน่นไปหน่อยนึงแล้วก็เร็วขึ้นกว่า3เร่งขึ้นง่ายกว่า3นะแต่น้ำหนักก็เยอะขึ้นด้วยเป็น240 กรัมนะครับแผ่นก็ยังเป็นทรงเดิมๆเนี่ยแหละแต่อันนี้เขาไม่เขียนเส้นมาแล้วเขาเขียนเป็นเส้นโค้งธรรมดาแต่จริงแผ่นเขาก็ยังมีหยักอยู่ตรงนี้อยู่นะครับปูดอยู่ใต้เท้าตรงบอลออฟฟุตนะก็เป็นสไตล์การออกแบบของเขาสวมใส่สบายเช่นเดิมนะครับนุ่มนวลเท้านะไม่มีปัญหาอะไรแต่คือต้องใจเย็นกับการใช้นิดนึงเกิน4 ถึง 50 กิโลสำหรับตัวผมแล้วรองเท้าจะเข้าที่กำลังดีแล้วกระทืบมันมากนะได้ส่วนผสมที่ดีสำหรับ2 คู่นี้ละกันเรียกว่ามันไม่นุ่มเท่า3 Elite 3 Ultra นะครับแต่ก็ไม่แข็งแบบ4 Elite แล้วนะสำหรับ4 Ultra วิ่งมันมากนะแล้วก็ยิ่งกระทืบยิ่งมันยิ่งเร็วนะแก้มไม่ได้สูงนะครับแก้มตรงเนี้ยไม่ได้เป็นแก้มหนาๆป่องๆนะแต่ว่าเขาเอามาใส่กันเท้าหล่นออกนอกupper นอกมิดโซเฉยๆนะทั้งปีก2 ข้างนี่ก็เป็นอันที่ทำให้น้ำหนักรองเท้าเยอะขึ้นแต่ได้ความมั่นคงเยอะขึ้นวิ่งมันขึ้นตอบสนองไวขึ้นแบรนด์หลีหนิงผมไม่ชอบอย่างเดียวคือไม่สามารถขัดพื้นรองเท้าให้สะอาดได้อันนี้เป็นรองเท้าที่ขัดแล้วนะฮะเนี่ยขัดยังไงก็ไม่ออกนะครับสำหรับพื้นของหลีหนิงก็รอดูรอดูซีรีส์5จะเป็นไงผมไม่แน่ใจนะว่าซีรีส์5เขาเปลี่ยนโฟมเป็นโฟมเรียบหรือยังนะจบไปสำหรับแบรนด์หลีหนิงนะถัดไปเป็น361มีอยู่4 คู่
นะเริ่มจากเจ้านี่ละกันเริ่มจากนี่ก่อนเฟรม 3.5 อันนี้เป็นซุปเปอร์ชูของเขาซึ่งปรับมาเป็นรุ่นแรกนะที่ถือว่านุ่มขึ้นนะไม่ได้นุ่มจ๋าๆนะครับคือรองเท้าจีนเนี่ยจะมีความแน่นมากกว่ารองเท้าแบรนด์นำมาอยู่แล้วนะนิดหนึ่งเขาไม่เน้นรองเท้านุ่มจ๋าๆถ้าถามว่ามันคล้ายรองเท้าอะไรมันก็จะคล้ายพวกรองเท้าฝั่งญี่ปุ่นซึ่งเน้นเรียกว่าอะไรเน้นความแน่นเน้นลองอารมณ์ฟีลคล้ายๆแฟลตเพราะว่าเขาติดฟีลแฟลตกันเพราะนักกีฬาตัวเล็กกันเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกไม่กระแทกมากนะแต่เราตัวใหญ่ปุ๊บเราจะกระแทกลงไปเราจะรู้สึกว่ามันแน่นนะ 3.5 เฟรม 3.5 เป็นรุ่นแรกที่เขาปรับมาเพื่อเพิ่มความนุ่มปรับอินโซลให้หนาขึ้นแล้วปรับโฟมมานุ่มขึ้นนิดนึงหลังจากยิ่งนวดไปก็จะยิ่งนุ่มนะวิ่งง่ายเป็นเฟรมที่วิ่งง่ายที่สุดในรุ่น1 2 3มั่นคงนะครับคนหัดวิ่งง่ายนะไม่สถานแบบรุ่น 3.0 ต่างกันเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับ 3.0 แล้วราคาตอนนี้เหลือแค่ 2,000 ต้นนะครับก็เป็นรองเท้าคาร์บอนกลายเป็นรองเท้าคาร์บอนเริ่มต้นที่น่าสนใจนะสำหรับเฟรม 3.5 เพราะราคามันถูกมากถัดมาเป็น Furious 2.0 นะ Furious เนี่ยซีรีส์ Furious เนี่ยจริงๆแล้วคือแบบไม่ฟิลเตอร์นะ Furious ไม่ฟิลเตอร์เนี่ยตอนแรกเป็นซีรีส์รองนะมันเป็นรองเท้าซ้อมใส่แผ่นคาร์บอน Furious 1เนี่ยจะเป็นแบบหนาเบอะเทอะทะกว่านี้หน่อยนึงแต่วิ่งดีมากโฟมค่อนข้างนุ่มเด้งนะเป็นโฟมเม็ดทั้งก้อนแล้วก็เด้งมีแผ่นคาร์บอนส่งดีกลิ้งดีนะครับไหลดีพอมาเป็นรุ่น2เขาปรับมาเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาวางระดับยังไงเพราะว่าตอนนี้ Furious Future 2 มันยังไม่ออกนะนักกีฬาเขามาใช้ Furious 2.0 กันเยอะพอสมควรเนื่องด้วยการออกแบบมันเหมาะกับคนที่ลงหน้าเท้านะมันผ่าเป็น2ก้อนแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่ลงกลางหน้านักกีฬาส่วนมากลงกลางหน้าเนี่ยมันผลักไปได้เร็วรองเท้าหักหัวได้เร็วนะครับแล้วก็ถีบออกได้เร็วแต่พอมาเป็นคนที่ลงส้นลงเต็มแบบผมแล้วนะพอวิ่งยาวๆตรงกลางมันไม่มีเนื้อโฟมนะผมพูดอธิบายอีกทีหนึ่งเนี่ยลองสังเกตดูอันนี้มีเนื้อโฟมตรงกลางรองรับเวลาเท้าผมลงนะครับในขณะที่ Furious จะไม่มีเพราะฉะนั้นพอวิ่งไปนานๆเนี่ยการที่มีแต่แผ่นรองเนี่ยมันแอนลงเรื่อยๆไม่มีอะไรรองรับเท้าส้นเท้ากลางเท้าเพราะฉะนั้นผมจะรู้สึกเมื่อยกว่าเล็กน้อยนะไม่ได้เมื่อยจนทนไม่ได้แต่จะรู้สึกกว่าว่ามันความสบายมันลดลงนะแต่ว่าวิ่งสนุกนะครับสำหรับ Furious เนี่ยวิ่งสนุกเลยทีเดียวแล้วก็มันมีความกลมกลืนมากกว่าแล้วก็พอดีมากกว่าสำหรับคนทั่วๆไปมากเพราะโฟมด้านบนเป็นโฟมแบบไม่เม็ดโฟมล่างเป็นโฟมเม็ดซึ่งแน่นหน่อยโฟมบนเป็นโฟมตัวท็อปซึ่งนุ่มเด้งนะฮะก็เลยถูกใจหลายๆคนสำหรับ Furious 2.0 การสวมใส่ดีสบายนะครับแล้วก็ระบายดีซะด้วยก็เลยไม่มีปัญหาที่สำคัญคือราคามันอยู่แค่ตีถ้า3ใบเทานะสำหรับ Furious 2 ก็เลยเป็นที่นิยมมากแล้วสีเยอะมากนะฮะน้ำหนักก็น้อยนะครับน้ำหนักอยู่240 กรัมนะไม่แย่เลยทีเดียวทำมาดีมากๆสำหรับ Furious 2 นะก็คว้าใจไปเลยนะสำหรับรุ่นนี้สำหรับหลายๆคนนะก็ดีเลยนะแต่อย่างที่ผมบอกคือการกลิ้งการทรานซิชันเท้ามันจะขาดไปนิดนึงนะกับการรองรับสำหรับคนลงเต็มเท้าหรือลงส้นเท้าเนี่ยมันจะขาดไปนิดนึงผมก็เลยจะชอบน้อยกว่าเพื่อนๆหน่อยนึงถัดมาเป็นนี่ยังมีขายอยู่นะแล้วก็ยังเห็นคนวิ่งกันอยู่เยอะ361 Furious Future 1.5 นะเอามาใส่รอ 2.0 ก็น่าจะยังเป็นทรงนี้อยู่คือทรง2ก้อนเนี่ยคือตัวท็อปนี่คือรองเท้าซ้อมของเจ้านี่นะแต่กลายเป็นว่าเจ้า Furious Future เนี่ยคือตัวท็อปใส่โฟมท็อปมาทั้งก้อนใส่โฟมท็อปแบบของเจ้า Furious เนี่ยมาทั้งก้อนทั้งบนทั้งล่างคือเป็นชิ้นเป็นรุ่นเดียวกันหมดโฟมแบบเดียวกันหมดโฟมเหลวนะเป็นโฟมไม่มีเม็ดแล้วรุ่น 1.0 ไม่ต้องพูดถึงคือแข็งมากนะครับแผ่นคาร์บอน
แข็งมากๆนะ 1.5 ปรับมาอ่อนลงนิดนึงนะแล้วก็ล็อกเท้าดีขึ้นเพราะฉะนั้นวิ่งง่ายขึ้น 1.0 คือมีปัญหาคือแผ่นแข็งจัดแล้วมันจะรองเท้าวิ่งไม่ไปเพราะว่ามันดึงส้นลงนะแผ่นมันไม่ยอมงอพอแผ่นไม่ยอมงอปุ๊บพอเราวิ่งพอกดไปปุ๊บแทนที่รองเท้าจะพุ่งไปข้างหน้ามันกดส้นลงมันด้านท้ายแผ่นด้านท้ายเนี่ยมันกดส้นลงแทนก็เลยกลายเป็นส้นหลุดวิ่งยากนะแต่พอเป็น 1.5 ปรับมาดีแล้วนะผมว่าวิ่งอย่างมันนะเคยลองวิ่งทั้งช้าทั้งเร็ว 1.5 วิ่งได้สบายๆนะราคาก็อยู่ประมาณ 3,000 เศษคือถ้าไม่กลัวเกินไปผมว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งมันเลยเพราะว่ามันนุ่มพอสมควรนะแล้วผมรู้สึกว่ากลางเท้าอ่ะมันรับดีกว่าFurious ธรรมดานิดนึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะน่าจะเป็นเพราะว่าความแข็งแผ่นมันเยอะกว่า Furious 2 นะครับมันก็เลยไม่มีอาการเท้าห้อยเพราะว่าคู่นี้เจ้า Furious Future 1.5 เนี่ยผมเคยเอามาวิ่งยาว10กว่ากิโลแล้วผมไม่เมื่อยกลางเท้าแล้วการ transition อ่ะมันโอเคกว่า Furious 2 นะน่าจะเนื่องด้วยความเนี่ยแหละลองดูเถอะครับว่ากลางเท้ามันไม่ยุบเลยนะในขณะที่ Furious 2 นะเห็นไหมมันจะยุบได้ประมาณนี้นะก็คู่สุดท้ายก็เป็นรองเท้า361สุดโปรดของผมในตอนนี้นะในขณะที่ Furious Future 2 ยังไม่ออกเรายังบอกอะไรไม่ได้นี่คือเฟรม4มีปีกเอาแผ่นคาร์บอนออกมาไว้ข้างนอกเรียกว่าเป็น all new เลยก็ได้คือไม่เหมือนกับรุ่นเดิมซึ่งเอาแผ่นไว้ด้านในหมดนะฮะตั้งแต่รุ่น1 2 3แผ่นอยู่ด้านในหมดแต่รุ่นนี้เปิดปีกออกมานะครับมีปีกตรงนี้มีปีกด้านหน้านะทั้งนอกทั้งในว่างั้นเถอะด้านในเท้าก็มีด้านหน้าด้านในนะครับเขายอมเปลี่ยนแล้วก็ไม่ลดน้ำหนักเยอะนะฮะ240 กรัมตรงกลางมันกว้างหน้าบานออกนะครับให้ความมั่นคงสูงท้ายก็บานเช่นกันนะให้ความมั่นคงสูงกลางเท้ามั่นคงวิ่งสบายนะครับเหยียบได้เต็มแล้วก็เขาเลื่อนช่องหน้าต่างมานิดหนึ่งถ้าลองสังเกตดูรุ่นเดิมช่องหน้าต่างจะอยู่ท้ายๆรุ่นนี้ช่องหน้าต่างมาอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นตอนกดส่งมันจะเหมือนมีอาการยุบให้นิดหนึ่งแล้วก็เด้งออกมันจะเด้งออกได้แรงขึ้นนะสำหรับเฟรม4เหยียบได้เต็มเท้าแล้วก็เป็นรองเท้าที่ต้องการนวดนะเพราะว่ายางค่อนข้างเต็มเห็นไหมยางเต็มแบบนี้ก็คือต้องการนวดให้มันหายรั้งหายรั้งปุ๊บโฟมเข้าที่ปุ๊บมันจะนุ่มขึ้นนะเป็นเฟรมที่นุ่มที่สุดก็ว่าได้นะสำหรับผมแล้วถือว่าโอเคเลยบางท่านบอกว่ามันแข็งมากคือถ้าเป็นคนที่ชอบรองเท้านุ่มจ๋าๆอาจจะวิ่งไม่ได้แต่ถ้าไม่ได้ติดนุ่มจ๋าๆผมว่ามนุษย์ทั่วไปหัวไม่สั่นนะไม่ได้เป็นรองเท้าเขียงวิ่งสนุกเลยแล้วก็ยิ่งวิ่งนานมันจะยิ่งแบบกลมกลืนสำหรับเจ้าเฟรม4ราคาก็อยู่3,200 3,300อะไรอย่างนี้นะน้ำหนัก240 กรัมอัปเปอร์ทำมาจะไม่พูดไม่ได้เลยอัปเปอร์ทำมาดูดีกว่ารุ่นเดิมเยอะนะฮะดูมีราคาสวยงามงานเรียบร้อยมากๆนะครับสวมใส่ไม่มีกัดแล้วหน้าเท้ากว้างหลังคาสูงใส่สบายสุดๆนะแนะนำมากๆเลยสำหรับเฟรม4เป็น361ที่ค่อนข้างถูกใจเลยทีเดียวถัดไปเป็นอะไรบีมไมผมเพิ่งทำรีวิวให้ดูกันไปนะก็อันนี้เป็นตัวเทอร์โบอันนี้เป็นตัว 3.0 ธรรมดานะครับ 3.0 ธรรมดาเหมาะกับใครเหมาะกับคนวิ่งทั่วไปเลยนุ่มนวลเด้งสบายนะฮะแต่ณตอนนี้ 3.0 ธรรมดาเขาเปลี่ยนโฟมใหม่เป็น P-Bax อาจจะแน่นขึ้นนะครับแน่นขึ้นนิดนึงความดึงความชุ่มของเวลากระทืบเท้ามันจะน้อยลงนิดนึงนะแรงส่งมันยังดีเหมือนเดิมนะครับแต่อารมณ์มันจะเปลี่ยนนิดนึงคือโฟม P-Bax พอผมเหยียบเจ้าเทอร์โบเนี่ยผมก็เข้าใจว่าท่านที่ลอง 3.1 ที่เป็นโฟม P-Bax อาจจะรู้สึกแปลกไปคนที่ชอบฟีลแบบนี้อาจจะรู้สึกแปลกไปบ้างแต่มันยังประสิทธิภาพดีอยู่ประสิทธิภาพของเขาอีกอย่างหนึ่งมาจากน้ำหนักที่เบานะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ200 กรัมในไซส์ผมถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับใส่
อัปเปอร์ใส่สบายนะหน้ากว้างทุกอย่างไม่มีปัญหานะเป็นรองเท้าที่วิ่งยาวๆนิ่งๆเร็วได้นะฮะแต่ว่าวิ่งนิ่งๆดีมากแต่ในการบู๊กระทืบส่งอาจจะไม่รู้สึกว่าแบบมันโป้งป้างสะใจสุดๆแต่ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ยวบแล้วนะไม่ได้เหมือนล็อตแรกซึ่งผมรู้สึกว่ามันยวบไปหน่อยแต่ล็อต2เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็คือถีบมันพอสมควรนะแล้วก็ไม่ย้วยนะครับเป็นรองเท้าไม่ไหลจัดเพราะว่าดรอปเขาจะน้อยนิดนึงดรอป 4.5 นะฮะแต่ชดเชยมันด้วยความสบายวิ่งง่ายนะครับแล้วก็ไม่ตึงขามากถัดมาเป็นเจ้าเทอร์โบก็บอกแล้วว่าพอเป็น P-Bax มันจะแห้งนิดนึงความดึงมันจะน้อยมันยุบเร็วแต่มันยุบสั้นกว่านะในความรู้สึกผมคือยุบสั้นกว่าแล้วมันก็ป้งออกไปแบบมันเด้งออกเงียบๆอ่ะมันอารมณ์เหมือนเมตาสปีดคือความสุนทรีความสนุกในการวิ่งมันน้อยลงนิดนึงประสิทธิภาพยังดีอยู่นะน้ำหนักลดลงกว่ารุ่นนี้รุ่นเดิม 3.0 เนี่ยหนัก217นะครับในขณะที่เทอร์โบหนัก200นะมันยังมีประสิทธิภาพดีอยู่นะแล้วก็แผ่นแข็งขึ้นที่ชอบมากที่สุดในรุ่นเทอร์โบที่ชัดเจนเลยคือรองเท้ามั่นคงขึ้นผมวิ่งรุ่น 3.0 เนี่ยจะรู้สึกว่าด้านในมันเอียงหน่อยถ้าวิ่งช้านะถ้าวิ่งช้าประมาณเพจ7เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าในมันจะเอียงแบบมันจะโครงเคลงเล็กๆแต่ผมทนได้นะเพราะผมค่อนข้างชินกับรองเท้าโครงเคลงแต่พอมาเป็นเทอร์โบเนี่ยวางเท้ามั่นใจกระทืบมั่นใจขึ้นนะฮะทั้งจากแผ่นทั้งจากโฟมคือโฟมมันยุบเร็วแป๊บเดียวแล้วมันก็หยุดเลยปุ๊บปึ้งแล้วก็เด้งออกไปเลยถือว่าโอเคแล้วก็เวลากดกระแทกดีขึ้นนะฮะแต่นะครับด้วยความที่โฟมมันยุบน้อยลงระยะยุบน้อยลงทีนี้รองเท้าต้องการการ lean forward มากขึ้นนิดนึงสำหรับเทอร์โบนะแล้วก็กระทืบออกรองเท้าจะส่งดีนะแต่ยืนยันเลยนะว่ายังวิ่งง่ายกว่าสกายปารีสเยอะนะสกายปารีสก็ยังเป็นรองเท้าที่ต้อง lean เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับบีไมแล้วต้อง lean เยอะกว่าแล้วก็ต้องท่าสวยตบแรงแล้วก็ตบเองมากกว่าบีไมนะบีไมยังวิ่งง่ายกว่าเบาด้วยอันนี้เป็นสีออกเหลืองๆนะครีมนิดนึงนะครับถัดไปเป็นอะไรนี่ของถูกของประหลาดของดีนะ Dynafish 2.0 ผมจำชื่อไม่ได้นะจำไม่ได้ชัดละไดเมียนหรืออะไรประมาณนี้นะครับอัปเปอร์ก็โอเคนะระบายอากาศดีแต่ว่าจะเปื้อนง่ายหน่อยนะครับเปื้อนอมฝุ่นง่ายเพราะว่ายังติดผ้าอยู่ไม่ได้เป็นพลาสติกแบบแพงเหมือนพี่ๆพวกแพงๆเขาเพราะว่าเจ้าเนี่ยราคาถูกมากนะไอ้ Dynafish เนี่ยราคาแค่ 2,000 บาทแต่โฟมมาเป็น P-Bax นะมันเป็นผมว่าน่าจะเป็น P-Bax นั่นแหละจุดที่บางคนกลัวมันคือเอาโซมันบางมากแต่คุณต้องคิดถึงราคามันด้วยว่าราคา 2,000 บาทนะคุณได้รองเท้าประสิทธิภาพแบบนี้ถือว่าโอเคเลยคาร์บอนมีแต่ไม่เต็มนะด้านหน้ามีมาถึงนี่แต่ว่าด้านท้ายมาถึงแค่ก่อนถึงส้นเท้านะครับช่วงเนี้ยไม่มีละนะมันก็จะแบบไม่งัดส้นเต็มที่แต่เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกเพราะว่าเจ้า Dynafish เนี่ยเป็นรองเท้าที่เบาที่สุดเกือบเบาที่สุดบนโต๊ะนี้นะฮะหนักกว่า Evo 1นิดเดียวเจ้านี่หนัก167 กรัมนะครับสำหรับ Dynafish ใส่ล็อกเท้าดีไม่มีปัญหาอะไรนะบางคนบอกว่ามันดูใหญ่มันหลวมหรือเปล่ามันเป็นการออกแบบมันมีลิ้นด้านหน้านะมันโป่งๆด้านหน้าเนี่ยมันปูดมันเลยเราดูหน้าบานแล้วเหมือนรองเท้าใหญ่แล้วเราใส่รองเท้าใหญ่บางคนอาจจะดูแบบว่าเอ๊ะรองเท้ามันหลวมนู่นนี่นั่นแต่ผมใส่ตรงไซส์นะปกติล็อกดีเบาวิ่งมันนะครับสับมันแต่เป็นรองเท้าที่ถ้าวิ่งช้าด้วยความที่โฟมมันนุ่มมันจะรู้สึกโครงเคลงบวกกับส้นอ่ะมันไม่มีแผ่นรองรับด้วยเพราะฉะนั้นพอถ้าใครลงเต็มเท้าหรือลงส้นเนี่ยมันจะรู้สึกโครงถ้าวิ่งช้านะมันจะโครงยุกยิกหน่อยแต่ถ้าวิ่งเร็วไม่มีปัญหาสับมันซะด้วยผมสับคอร์ดในคอร์ดแดงก็ยังวิ่งมันนะสำหรับคู่นี้ส่วนความทนทานผมว่ามันไม่มีปัญหาอะไรจริงๆนะกับ Dynafish จบไปแบรนด์ถัดไปเป็นนี่เลยเฉียวตัน
นะเฉียวตันหรือที่บ้านเราเรียกกันคุ้นๆเลยว่ากังฟูนั่นเองนะครับกังฟู4กังฟู4ตอนนี้เป็นอะไรที่น่าซื้อบ้านเรามีตัวแทนด้วยนะแล้วก็เอามาขายราคาแบบอย่างโหด2,000สำหรับซุปเปอร์ชูมันคือซุปเปอร์ชูนะนี่คือเอ็ดปารีสจำแรงฟีลคล้ายมากทั้งฟิตติ้งนะครับทั้งการสวมใส่คอดกลางเหมือนกันคอดเยอะๆนะแต่มันดีกว่านิดนึงคือท้ายมันกว้างกว่าหน่อยมีความมั่นคงในช่วงท้ายมากกว่ารองเท้าโครงน้อยกว่าหนัก220นิดๆนะถือว่าโอเคมีความนุ่มใช้โฟมแบบไม่ได้เป็นโฟมเม็ดนะเป็นโฟมชิ้นเดียวนะก็เป็น P-Back นี่แหละแล้วก็วิ่งโอเคนะครับแผ่นดีดดีนะแล้วก็มีความไหลเป็นรองเท้าไหลอะเบาไหลควงดีดส่งสบายนะครับมันแผ่นมันแข็งพอสมควรนะดีดดีวิ่งง่ายนะครับระบายอากาศดีข้อเสียคือมันสั้นนะบางท่านอาจจะคือมันเป็น racing fit อะมันถอดแบบกันมาเป๊ะมากคือแม้กระทั่งขนาดเพราะว่าสั้นพอกันนะครับสั้นพอกันเลยมันใส่ตรงไซส์แล้วจะเหลือไม่เต็มนิ้วโป้งนะสำหรับกังฟู4นะส่วนเจ้านี้ก็เช่นกันนะครับจริงๆจะบอกว่าก๊อปกันก็ไม่ถูกนะรองเท้าออกขายเนี่ยกังฟู4ออกขายก่อนเมตาสปีดปารีสด้วยนะฮะนิดหนึ่งออกขายก่อนประมาณครึ่งเดือนมั้งนะก็เป็นรองเท้าที่น่าใช้คู่หนึ่งเพราะราคามันถูกมากสำหรับกังฟู4นะทนทานดีไม่มีปัญหาอะไรหรือจะกดสั่งใน Shopee Lazada ก็ราคาไล่ๆกันก็คือประมาณ 2,000 นิดเดียวถัดมาเป็นกังฟู5ใช่ไหมกังฟู5ใช้แรกๆถ้านวดไม่ถึงผมบอกเลยว่าคนอาจจะบ่นเพราะว่าเขาปรับโฟมมาใหม่แน่นขึ้นกว่ากังฟู4เยอะพอสมควรนะกังฟู4จะนุ่มกังฟู5จะแน่นขึ้นนะแล้วมันหนาขึ้นจะกดยากขึ้นหน่อยนึงแผ่นแข็งขึ้นอีกนะครับการทรานซิชันเท้าผมว่ามันดีกว่านะดีกว่าเร็วกว่าเพราะด้วยความที่ว่าแผ่นมันแข็งขึ้นฟิตติ้งยังเหมือนเดิมคือคอดรองเท้าซุปเปอร์ชูที่เขาเน้นคอดเนี่ยคือเอาความรวดเร็วเพื่อให้เท้ามันพลิกตบเข้ามาข้างในไวนะแล้วก็บิดเท้าออกง่ายส่งเร็วๆที่สำคัญคือลดน้ำหนักเยอะๆนะครับพอมันยิ่งคอดก็ใช้โฟมน้อยก็จะยิ่งน้ำหนักก็ยิ่งเบาเจ้านี้เบาลงกว่ารุ่น5เนี่ยเบากว่าลงกว่ารุ่น4นิดหน่อยนะมันวิ่งมันฟิตติ้งอะไรคือฟิลมันยังคล้ายเดิมอยู่แล้วผมก็ยังยืนยันว่ามันก็ยังคล้ายกันอยู่นะกับไอ้เจ้าคู่นี้ระหว่าง PB5 กังฟู5กับเอ็ดปารีสนะก็ยังรู้สึกคล้ายมากๆอยู่แล้วมันคล้ายมากขึ้นเพราะว่าแผ่นมันโหดขึ้นเวลากระทืบส่งแล้วมันขึ้นนะแต่โฟมที่บอกหลายคนบอกว่ามันแข็งมันแน่นผมลองวิ่งยาวดูวิ่ง10กว่ากิโล10ประมาณ13-14กิโลกับกังฟู5เนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งวิ่งยิ่งรู้สึกสบายมันรู้สึกนุ่มเท้าแล้วเท้ามันเนี่ยมันได้เปรียบพวกปารีสตรงความนุ่มของโฟมพอวิ่งไปนานๆมันนุ่มกว่าแล้วมันมีความเด้งกว่าเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งจะรู้สึกละมุนเท้ากว่าสบายเท้ากว่าแล้วก็สนุกกว่าเพราะมันเด้งได้หน่อยๆนะมันเด้งนุ่มไม่ได้นุ่มสุดๆนะต้องพูดก่อนมันไม่ได้นุ่มแบบซูม X อะไรแบบนั้นแต่มันไม่ได้เป็นรองเท้าที่กระด้างเลยแล้วก็ไหลดีด้วยนะครับไหลดีและถ้ากระแทกแรงกดออกโคตรโหดนะสำหรับกังฟู5ถัดมาอันนี้ขออนุญาตนิดนึงมันคือแพลตมีท่านหนึ่งแต่เราเรียกกันว่าเพลทนะฮะถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกง่ายๆแล้วกันแต่ถ้าเรียกแบบสำเนียงฝรั่งคือแพลตนะฮะแพลต 1.0 เอามาเป็นตัวแทน 1.5 นะ 1.5 ผมอยู่ที่บ้านเพื่อนขี้เกียจไปเอานะก็กังฟูเพลท 1.5 เนี่ยสวมใส่สบายนะครับแล้วก็มันเป็นรองเท้าที่ได้ฟีลอัลฟาฟลาย1สุดๆแล้วนะสำหรับผมคือจะต่างกันก็คือมันคว้านแค่ข้างเดียวมันไม่ได้คว้านสองข้างการคว้านสองข้างการคว้านข้างเดียวเนี่ยกลายเป็นดาบสองคมสำหรับเพลท 1.5 เพราะว่าบางคนก็เลยรู้สึกว่าข้างนอกมันเหยียบได้เต็มเท้าแต่พอข้างในมันไม่มีโฟมรองใต้เท้าเลยมีแต่แผ่น
เพราะฉะนั้นจะรู้สึกแอนลงมาพอแอนลงมาเนี่ยลองดูนะมันตรงกลางมันจะอ้าออกได้เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะรู้สึกเมื่อยอุ้งยิ่งคนเท้าล้มหรือแบบเท้าแบนหน่อยข้อเท้าไม่แข็งแรงหน่อยก็จะรู้สึกมีปัญหาว่ารองเท้ามันโครงแล้วปวดกลางเท้าให้ความนุ่มสบายมากๆนะครับเพื่อนผมใช้เป็นรองเท้าลองรัน30 40 50นะเขาวิ่งอัลตร้าด้วยนะฮะจะไปอัลตร้าอยู่วิ่งเขาค้อบ้างอะไรบ้างไม่มีปัญหาวิ่งยาวๆสบายคือไม่เป็นรองเท้าที่เค้นเกินเด้งเกินไปแต่มันมั่นคงเพราะมันมีแผ่นเขาเนี่ยแผ่นของเพลทเนี่ยมันจะกว้างออกมาถึงสุดนี้เพราะฉะนั้นการลงเท้ามันจะมีความมั่นคงไม่เป๋ไปเป๋มาแผ่นอยู่ต่ำนะในด้านหน้าคนที่ลงกลางหน้าจะชอบแต่คนที่ลงเต็มกับลงส้นหรือลงบริเวณกลางเท้าเนี่ยอาจจะรู้สึกอย่างที่ผมบอกคือมันจะแบะออกนิดนึงนะแต่ผมไม่มีปัญหานะเคยใช้วิ่งยาวก็ไม่มีปัญหาเช่นกันนะจุดที่สังเกตและเพื่อนที่เพื่อนเล่าให้ฟังเนี่ยสำหรับเพลท 1.5 นะครับผมรู้สึกเหมือนกันคือมันไม่เด้งนะมันเป็นรองเท้าที่ดีดรองเท้าเบาแล้วก็ดีดนะฮะข้างหน้าแผ่นแข็งกดดีดป้งยกเท้าง่ายแต่โฟมไม่เด้งนะครับวิ่งไปนานๆจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบนแต่มันก็ไม่เด้งช่วยนะครับมีแต่ความเบาความสบายการใส่สบายที่มอบให้นะสำหรับเพลทผมว่าก็เป็นรองเท้าลองรันที่ดีอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเพลท 1.5 ราคาก็จะอยู่ประมาณ 3,000 เศษนะน้ำหนัก230ไม่หนักมากนะอย่างน้อยก็เบากว่าอัลฟาแน่ๆนะถัดมาคู่สุดท้ายสำหรับกังฟูก็เป็นเพลท 2.0 นะครับเพลท 2.0 ปรับมาใหม่หมดเลยนะนี่เห็นไหมครับควานนอกแขนแล้วควานไม่ลึกด้วยนะควานแค่ครึ่งโฟมเอาน้ำหนักออกเพิ่มการเรียกว่าเพิ่มให้แผ่นทำงานได้ง่ายนะฮะคือการคว้านเนี่ยทำให้แผ่นทำงานได้ง่ายด้วยแต่เขาไม่คว้านในแล้วนะครับมีจุดที่ลูกค้าบ่นเขาก็ปรับมาพอทีนี้พอคว้านมาแค่ครึ่งเดียวปัญหาเรื่องแบะออกเรื่องมันยวบออกก็จะไม่มีคนที่เห็นว่าคว้านนอกแล้วกลัวว่าจะล้มนอกไม่มีนะครับเพราะว่าปรับโฟมมาแน่นขึ้นชัดเจนนะครับไม่ได้แน่นหัวแข็งนะไม่ได้แน่นหัวสั่นแต่แผ่นแข็งมากนะครับแผ่นแข็งมากเสร็จแล้วบวกกับความแน่นของโฟม 3-4 โลแรกจะเจอทุกคนนะแล้วก็จะบ่นกันแต่หลังจาก 3-4 โลแรกมันคือความสนุกอย่างเดียวนะมันเป็นรองเท้าผมว่าอารมณ์มันเหมือนอัลฟา2นะเบนช์มาร์กมันคล้ายอัลฟา2มากมั่นคงนะครับแล้วก็เด้งดีนะครับไม่ยวบแบบอัลฟา1นะไม่ยุบนุ่มแบบอัลฟา1คือตอบสนองไวขึ้นเร่งเร็วกลิ้งไวนะเป็นรองเท้าที่กลิ้งไวมากวิ่งช้าก็ยังกลิ้งอยู่กลิ้งแล้วด้านหน้ามันกำลังเหมาะครับแข็งขึ้นกว่า 1.5 นิดนึงแต่ทรงมันเหมือนมันเชิดขึ้นแล้วดรอปเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นรองเท้าจะกลิ้งไวกว่ากลิ้งไวกว่าดีดทรงไวกว่านะฮะโฟมพอวิ่งไปถึงผมวิ่งถึง20 โลเนี่ยมันก็ไม่มีอาการยวบย้วยนะแล้วนี่คือรองเท้าที่เด้งจริงๆนะสำหรับกังฟูโฟมตัวนี้เปลี่ยนไปเยอะคือคาแรคเตอร์เปลี่ยนมากชัดเจนเด้งนะฮะนุ่มแน่นเด้งนะครับไม่มีหัวสั่นหลังจากผ่านไป20 กิโลแล้วก็ยังโอเคอยู่นะวิ่งสนุกมากๆอันนี้วิ่งไปประมาณคู่นี้วิ่งประมาณ40 กิโลแล้วสำหรับเพลท 2นะก็แฮปปี้จุดต่างกับเพลท 1.5 คือรองเท้ามันแคบลงนิดนึงกระชับขึ้นอย่าพูดว่าแคบเลยมันกระชับขึ้นทั้งด้านข้างและด้านบนนะเขาลดพื้นที่ลงหน่อยนึงจุดที่เพลท 2 ชนะอัลฟา2คือน้ำหนักที่ต่างกันมากมายอัลฟา2ผมหนัก280ในขณะที่เพลท 2หนักแค่240นะต่างกัน40 กรัมต่างกันชัดมากใส่สบายไม่มีปัญหาไม่กัดวิ่งยาวไม่กัดนะไม่รู้จะบ่นอะไรเลยสำหรับเจ้านี่มีบอสท่านหนึ่งได้ลองบอสชอบด้วยนะครับบอกว่าชอบคู่นี้มากๆเลยทีเดียวนะแบบอาการมันดีนะลงเต็มเท้าลงหน้าเท้าลงตรงไหนมั่นคงหมดสบายสุดๆอันนี้เป็นรองเท้าที่เชียร์มากๆคู่หนึ่ง 4,600 4,700 โดยประมาณสำหรับเจ้าเพลท 2นะครับ
ชุดสุดท้ายเป็นยี่ห้ออะไรอันต้านะอันต้ามีทั้งในไทยนะครับแล้วทั้ง Shopee Shopee ก็มีทั้งไทยและมีทั้งจีนเป็นแบรนด์เป็นของ Official หมดนะก็เลือกกันดูรุ่นแรก C202 6นะครับอันนี้6ไม่โปรนะ6ไม่โปรเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องสุดแหละจริงๆราคาแพงนะ 6,000 กว่าบาทใช้ upper แบบเดียวกันหมดนะแต่ตัวนี้จะหนาสุดนะเน้นการความกระชับนะแล้วก็ถ้าดูโดยรวมเนี่ยโฟมมันจะมีนี่ชัดๆเลยคือเห็นไหมฮะมีปีกกันอะไรกันเท้าตกการคนที่ออกลงก้อยแล้วเท้าตกนะช่วงแรกที่ใช้โฟมจะออกแน่นหนึบนุ่มนิดนึงแต่ว่าแน่นหนึบซะมากกว่านะครับหลังจากวิ่งผ่านไปเรื่อยๆมันจะคลายขึ้นนะเพราะอย่างเดิมคือยางเต็มนั่นเองนะยางเต็มมันก็จะมีความรั้งหน่อยนะครับอยากได้รองเท้าทนด้วยก็ต้องทำใจนิดนึงนะนวดไปพักหนึ่งมันก็จะเข้าที่มากขึ้นโฟมเม็ดอยู่นะยังเป็นโฟมเม็ดอยู่อันนี้เป็นไนโตรเอ็ดเฉยๆไม่ใช่ไนโตรเอ็ดโปรนะก็วิ่งไหลมั่นคงรองเท้าสบายนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่ไหลมากกลิ้งมากนะกลิ้งแบบกลิ้งดีอ่ะมันไม่กลิ้งหัวทิ่มด้วยมันกลิ้งแบบสมูทก็เรียกว่าไหลโคตรแล้วกันนะสวมใส่สบายง่ายเพราะว่าเป็นการล็อกเท้าแบบธรรมดาเป็นข้อเท้าแบบธรรมดาไม่ได้เป็นการล็อกแบบฟองน้ำนะผมชื่นชมรองเท้าที่ใช้ข้อเท้าแบบนี้เป็นพิเศษเพราะผมข้อเท้าเล็กความเกาะอะไรดีนะครับการระบายดีนะแต่ถ้าเทียบกับรุ่นโปรก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะแต่ผมรับได้กับราคาเพราะว่าคู่นี้ได้มาในราคา2กว่าเท่านั้นเองนะสำหรับ2026ก็คือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์พอสมควรสำหรับแบรนด์นี้เพราะปกติแบรนด์นี้ราคาแพงเช่นกันนะฮะคล้ายๆหลี่หนิงเลยทีเดียววิ่งสนุกหลังจากนวดไปแล้วเวลาเร่งได้ทันใจนะลองแต่ความเด้งของโฟมอ่ะมันจะเป็นความเด้งแบบหนึบอ่ะมันไม่ใช่เด้งดึงนะแบบมันหนึบลงเท้าไปก็จะคือจะนุ่มแบบหนึบคือไม่ใช่ได้นุ่มยวบลงไปแบบนี้ผมชอบนะคือมันนุ่มแบบยุบนิดเดียวแล้วก็อยู่ไม่สะท้านนะแต่ว่าไม่ได้ยุบเยอะแล้วก็ไม่ได้เด้งจ๋าคือแรงคืนเขาพอเหมาะสำหรับรุ่นนี้ควบคุมง่ายนะครับแล้วก็กระแทกจริงๆออกอยู่พอสมควรนะแต่ว่าไม่สุดถือว่าแบบมันกลมกลืนอ่ะเป็นรองเท้าที่แบบไม่โฉงฉ่างแต่ไม่ดูถูกไม่ได้แล้วกันสำหรับ202รุ่น6นะถือว่าโอเคมากๆแล้วกับราคา2กว่าตีถ้า3แล้วกันมันโอเคมากน้ำหนัก240กรัมนะถัดมาเป็น6 Pro 6 Pro ก็อย่าคิดว่าแค่ต่างกันนิดหน่อยนะโฟมคนละรุ่นเลยคือเป็นโฟมไนโตรเอ็ดโปรนะครับพอเป็น6 Pro เนี่ยไนโตรเอ็ดโปรปุ๊บแปลกไหมว่าเขารุ่นไม่โปรกันเท้าตกด้านหน้าคือท่าวิ่งสำหรับคนลงหน้าแต่พอมาเป็น6 Pro เขามากันเท้าตกด้านหลังนะทั้งจริงๆด้านหลังเนี่ยอีลิทหรือคนวิ่งเร็วไม่ค่อยมาลงกันหรอกนะแต่เขามาเพิ่มความแข็งแรงตรงนี้แทนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรอัปเปอร์เป็นเสียนไฟเบอร์เหมือนกันแต่ว่ามันบางกว่าทอมาบางกว่าเน้นเบากว่าพอบางเบากว่ามันก็จะนุ่มเท้ากว่านะให้ตัวได้มากกว่าแต่การล็อกเท้ากลายเป็นว่า6ไม่โปรล็อกเท้าอยู่กว่านิดนึงอาจจะด้วยปีกด้านนี้ด้วยนะฮะอันนี้มีนิดหน่อยพอเป็นโฟมไนโตรเอ็ดโปรเนี่ยกับผมซึ่งน้ำหนักเยอะกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่ามันนุ่มไปนิดนึงนะมันยุบให้ตัวง่ายไปหน่อยแล้วทีเนี้ยมันจะรู้สึกมีความหน่วงนิดคือห้ามวิ่งช้าว่างั้นเถอะสำหรับ6 Pro คือต้องแตะแล้วส่งไวหน่อยแผ่นดีดกว่า6ไม่โปรนะแต่ว่าต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะแข็งนะไหลดีพุ่งดีนะครับแต่เรียกว่าอะไรบางท่านบอกว่ามันคล้าย X-Step 3 Pro ผมยังไม่รู้สึกเท่าไหร่นะว่ามันโกงในระดับนั้นมันโกงน้อยกว่านะมันเหมาะกับคนที่วิ่งค่อนข้างเร็วแล้วก็แทกหน้าซะมากกว่าได้เปรียบตรงเจ้า6 Pro เนี่ยได้เปรียบที่น้ำหนักซึ่งค่อนข้างเบาคือ214 กรัมถือว่าเบา
มากพอสมควรกับรองเท้าไซส์45นะก็มันดีแหละแต่แบบถ้าถามว่าตรงจริตสุดๆไหมยังสำหรับผมยังไม่ใช่นะแบบมันนุ่มไปนิดนึงแต่ถ้าถามว่าดีกว่ารองเท้าที่เหวี่ยงออกนอกเฟรมไหมดีกว่าเยอะมากนะมันไม่ได้ยวบขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ย้วยล็อกเท้าอยู่ดีกว่าเยอะนะสำหรับ6 Pro ราคาอยู่ที่ประมาณราคาจริงโหดนะสำหรับ6 Pro อยู่ที่เกือบหมื่นหรือหมื่นนะตอนนี้ลดมาอยู่ที่ประมาณ6 พันก็พอซื้อได้นะสำหรับอันต้า202 6 Pro นี่อันนี้เป็นรองเท้ารุ่นท็อปของรุ่นท็อปของอันต้านั่นคืออันต้า410 Pro นะไม่ใช่410อะไรวันนั้นมีใครบอกว่ามันเป็นรุ่น410อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่นะมันคือ410 Pro นะเขาเขียนไว้ชัดมาก410 Pro เป็นรองเท้าที่เบเคเล่ร่วมพัฒนากับทางอันต้านะครับเป็นรองเท้าเบาเป็นรองเท้าที่เจ๋งมากนะคู่นี้ได้มาจากเพื่อนท่านหนึ่งที่เขากดทันผมจะกดแล้วกดไม่ทันนะมัวแต่วุ่นวายอะไรอยู่สักอย่างเลยกดไม่ทันนะช่วงราคาดีมันราคาปกติจากราคา 13,000 กว่าบาท 14,000 เหลืออยู่ 6,000 กว่าบาทแล้วผมกดไม่ทันผมเจ็บใจแต่สุดท้ายมันก็มาอยู่ในมือผมนะเจ้าของเดิมก็คือครูโก้เช่นกันวิ่งไม่ไหวนะถ้าวิ่งกับน้ำหนักอาจจะไม่เข้ากันผมวิ่งคู่นี้แล้วถูกใจมากคือเป็นรองเท้า2 ก้อนปกติผมบอกแล้วว่าผมชอบรองเท้าก้อนเดียวมากกว่าแต่อันนี้เป็นรองเท้า2 ก้อนที่วิ่งแล้วเหมือนรองเท้าก้อนเดียวคือโฟมด้านหน้ามันยืดมาด้านหลังมากกว่านะแล้วแผ่นตรงนี้เป็นตัว V มาเลยแข็งโป๊กเพราะฉะนั้นผมไม่มีปัญหาในการเหยียบแล้วรองเท้าแอนกลางแม้แต่น้อยนะครับโฟมเป็นไนโตรเอทโปรเช่นกันแต่มันฟิลคนละฟิลกับ6 Pro มากมายมันหนึบแน่นนะแล้วก็มีความเด้งนิดนะอารมณ์คล้าย Fast R เหมือนกันนะแต่มันแน่นกว่าแต่มันเป็นแน่นแบบไม่สะท้านไม่มีอาการสะท้านเลยนะครับแล้วแผ่นเนี่ยแข็งโคตรแข็งโป๊กลองดูนะมันงอแทบไม่ได้เลยแต่กลายเป็นว่ามันออกมาแล้วมันผสมออกมาแล้วมันกลมกลืนมากรองเท้าแบบไหลส่งดีดพุ่งออกไปแบบคือทั้งที่ผมไม่ต้อง lean forward แม้แต่น้อยไม่ต้องเอ็นตัวไปข้างหน้าไม่ต้องทำอะไรปรับตัวแบบอันนี้นะฮะตัวตั้งตรงๆรองเท้าจัดให้หมดนะครับหัวทิ่มส่งดีดพุ่งโป้งแล้วโฟมส้นเล็กๆแค่นี้แต่ผมลงส้นลงเต็มมันไม่มีอาการโครงเคลงมันลงได้เต็มเท้าปึ้งข้อเท้าแทบไม่ต้องใช้ไม่มีการเมื่อยข้อเท้ายิ่งสับยิ่งมันข้อเสียเดียวคือต้องหายใจให้ทันมันนะครับเพราะว่ามันลากไปเร็วขึ้นแล้วมันเร็วขึ้นแบบเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาแข็งแรงและหายใจให้ทันกับรองเท้าคู่นี้ด้วยน้ำหนักไม่ได้น้อยมากนะน้ำหนักอยู่ประมาณ220ปลายหรือ230นี่แหละไม่ถึง240ถ้าผมจำไม่ผิดถือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นสีรุ่นหลังๆเช่นอันนี้เป็นสีหลังๆแล้วจะแน่นนะอันนี้ที่ผมเจอคือแน่นแต่ผมชอบนะแต่คนที่ใช้รุ่นแรกๆคือเป็น C10 Pro เหมือนกันเลยออกมาแรกๆคือนุ่มนะครับนุ่มกว่านี้คือบีบเห็นเพื่อนบีบให้ดูแล้วมันนุ่มแล้วก็เด้งกว่านะแต่ว่าความดีดเขาบอกว่าเพื่อนที่มี2รุ่นที่มี2สีสำหรับ C10 Pro เนี่ยบอกตรงกันว่ารุ่นหลังมันกว่าแรงกว่านะครับเถื่อนนะฮะไม่ได้ดิบนะมันไม่ได้ดิบเป็นรองเท้าที่มันแต่ไม่ได้ดิบจนวิ่งไม่ได้ถือว่าสนุกอารมณ์ไม่ได้เหมือนกับเจ้านี่ซึ่งแบบโหดร้ายมากๆนะกระด้างเจ้า361 Furious Future เนี่ยยังถือว่ากระด้างกว่าเจ้า C10 Pro เยอะนะฮะ C10 Pro นี่เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆนะครับราคาก็อย่างที่บอกนะลองไปหากันดูตอนนี้ตัวแทนเอาเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วด้วยก็หมดแหละสำหรับรองเท้าจีนนะพักนี้พูดนิดนึงรองเท้าจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนไม่ใช่รองเท้าจีนสิสไตล์ของรองเท้ารุ่นใหม่ๆเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะทั้งรองเท้าแบรนด์ลองเริ่มจากนี่แล้วกันAlpha Fly 3 Alpha Fly 3เปลี่ยนจาก1-2ตรงที่ว่าเมื่อก่อนเป็นรองเท้าที่ดึงแล้วต้องกดสูตรทุกคนบอกว่าต้องกดสูตรหมด
แต่ผมไม่เคยวิ่งกดสูตรนะผมก็วิ่งปกติวิ่งลงส้นวิ่งลงกลางวิ่งลงเต็มเป็นปกติมันก็วิ่งได้ทุกคู่นะแล้ววิ่งเร็วก็วิ่งได้นะครับวิ่งขึ้น2กว่าได้ทุกคู่สำหรับอัลฟา3มันเปลี่ยนสไตล์คือเป็นรองเท้าที่ไม่ต้องกดละวิ่งลงส้นลงกลางได้ง่ายขึ้นนะแล้วรองเท้าเปลี่ยนสไตล์เป็นรองเท้าที่ไหลตอนนี้เทรนด์รองเท้ามันเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าไหลๆเกือบหมดแล้วรองเท้าที่นุ่มเด้งก้าวยาวๆใช้สไตล์เลนส์จ๋าๆเนี่ยหายไปพอสมควรนะมันฟีลรองเท้ารุ่นใหม่ๆกลายเป็นรองเท้าที่เน้นเรียกว่าเน้น efficiency เรียกว่าอะไรเน้นนั่นแหละคือไม่ได้เน้นความโฉงฉ่างละกันนะฮะคือรองเท้านุ่มเด้งเนี่ยนุ่มเด้งดีดแบบนุ่มเด้งเยอะๆเนี่ยมันใช้ร่างมากกว่าแล้วมันจะเป็นการแบบว่าเวลาวิ่งอ่ะเราจะควบคุมความสม่ำเสมอของรอบขายากกว่ารองเท้าแบบไหลๆซึ่งทำให้ควงขาง่ายแล้วก็มีความนิ่งของเพจมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลารวมออกมามันจะกลายเป็นดีกว่านะอัลฟา3ก็ทำได้ดีนะไม่ได้เป็นรองเท้าที่แย่นะผมไม่ได้เกลียดไนกี้นะบอกแล้วคู่นี้ไม่มีอาการแบบนี้นะครับไม่มีอาการพุ่งออกข้างนอกเฟรมแน่นอนนะสำหรับอัลฟา3ดูเป็นนิมิตหมายที่ดีอัลฟา3เป็นการโยนหินถามทางนะแล้วก็ซูมไฟล์6ก็เป็นอะไรที่ปรับปรุงมาเพราะฉะนั้น Next Percent 4จ๋าเรารอเธออยู่นะถัดมาแม้กระทั่งรองเท้าไทยนี่ไหลนุ่มเด้งนะปรับมาตรงจริตคนก็คือวิ่งง่ายๆมั่นคงนะแล้วก็เป็นความไหลคือมันเด้งพอเหมาะมันไม่ใช่รองเท้าสไตล์เลนส์จ๋าเพราะฉะนั้นรองเท้าไม่เน้นสไตล์เลนส์จ๋าแบบสวิฟเนี่ยมันวิ่งง่ายนะครับแล้วก็คงความเร็วได้ดีควงขาง่ายน้ำหนักก็ดีซะด้วยนะรองเท้าที่น้ำหนักดีมีชัยไปเยอะนะถัดมาอันนี้ก็เป็นรองเท้าแนวไหลคู่นึงนะมันไหลแบบแปลกๆดีคือนี่คือ Unpause at Unpause Halley Light นะขออภัย Unpause Halley Light เนี่ยมันนุ่มแน่นนะโฟมมันจะนุ่มแน่นมันก็จะแบบออกไหลกระทืบส่งดีดส่งแต่มันไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งออกไปแบบนี้นะมันก็จะคล้ายๆกับนี่เลยหยิบมาให้ดูหน่อยหนึ่งก็ได้ตอนแรกว่าจะไม่ลามไปนะ Deviate Nitro Elite 3นะก็เป็นรองเท้าแนวเดียวกันคือไหลกดดีดส่งนะควงขาง่ายรองเท้าแนวเนี้ยมันมาทั้งหมดนะไม่เว้นอาจจะว่า Adidas อาจจะเป็นเจ้าแรกๆเหมือนกันนะสำหรับแบรนด์ที่ส่งมาทางนี้ก็คือนี่คือ Pro 3นะ Adidas Pro 3ก็เป็นรองเท้าแนวกลิ้งควบคุมง่ายนะครับไหลนะแต่มันขาดความดีดนะสำหรับ Pro 3เนี่ยเป็นรองเท้าที่ดีดไม่ชัดเพราะว่าโฟมค่อนข้างแน่นพอโฟมค่อนข้างแน่นเนี่ยมันกระแทกลงไปไม่ค่อยถึงแผ่นเท่าไหร่แล้วตัวเองไม่ได้ใช้แผ่นแบบคนอื่นนะใช้ Energy Rod เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่ชัดเจนบางคนที่ชอบความมันในการกดดีดมันก็เลยขาดไปนิดนึงแต่โปร3เป็นรองเท้าที่วิ่งง่ายวางเท้าแล้วกลิ้งง่ายมากควบคุมง่ายนะถัดมาก็เป็นโปร4ซึ่งเขาสับมาให้มันมีความมันมากขึ้นโปร4พอใช้โฟมนุ่มขึ้นปุ๊บปรับโฟมมานุ่มกดทีนี้ดีดแล้วนะครับอารมณ์ออกคล้าย Evo มากขึ้นแต่มันนิ่มกว่า Evo ไปนิดนึงนะเจ้าโปร3เนี่ยแข็งสุดนะแล้วก็ลองลงมาก็คือ Evo นะผมว่า Evo สำหรับผมคือรองเท้าที่นุ่มพอดีสำหรับโปร4ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่นุ่มไปนิดนึงในสปีดผมมันโครงเคลงนิดนึงมันต้องการการตบนิดนึงนะแต่ว่าพอตบแล้วมันส่งโป้งออกนะครับไหลดีดทรงอะไรดีหมดนะไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งจ๋าๆนะก็ยังเป็นรองเท้าไหลอยู่แต่ว่าการส่งแรงอะไรผมว่ามีความสุขสนุกกว่าโปร3พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับโปร4นะก็โอเคที่สำคัญคือมันไม่กัดและมันเบาลงเยอะด้วยนะก็น่าจะจบแล้วมั้งสำหรับวันนี้นะอ่ะมีคู่หนึ่งนะไหนๆก็ได้ละนี่อารมณ์เหมือนนี่คล้ายนะแต่ผมว่ามันนุ่มกว่าแล้วมันก็เด้งกว่านิดนึงนะก็เด้งคือกระทืบเด้งง่ายกว่านิดนึงเพราะมันนุ่มกว่าไหลดีดนี่คือ
Decathlon Keep Run KD 900X.2 นะฮะมีความคล้าย Puma รองเท้าไหลกำลังมารองเท้านุ่มจ๋าๆเด้งๆก้าวยาวๆกำลังหายไปพอสมควรนะฮะแต่ถ้าจะเอานุ่มเด้งจ๋าๆนะผมยังมีแนะนำคู่หนึ่งนี่เลยไปหาซื้อกันซะ Puma Fast RB นุ่มเด้งเป็นจิงโจ้เมื่อเช้าให้น้อง2-3 คนลองทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่ามันเหมือนจิงโจ้อยู่ใต้เท้าคือมันดึงมากนะวิ่งสนุกมากแล้วก็วิ่งง่ายมากด้วยเป็นรองเท้าอะไรที่แปลกดีคือทุกคนหิ้วปุ๊บบอกรองเท้าหนักมากแต่พอวิ่งปุ๊บทุกคนยิ้มแป้นนะสำหรับ Fast RB ก็ไปลองดูนะถ้าอยากได้รองเท้านุ่มเด้งจ๋าลองดูสนุกมากนะครับสนุกผมว่าสนุกกว่า Prime X2 นะโอเคครับฝอยมานานเลยขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Instagram TikTok ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กด Follow นะครับทุกช่องทางเป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนบ้านะฮะรองเท้าทุกคู่วิ่งเองลองเองทุกคู่นะครับไม่มีการมโนนะแล้วก็ไม่มีใครมาบอกบทนะฮะทุกคู่วิ่งได้ฟีลแบบไหนผมเล่าแบบนั้นหมดนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะอวยจริตครับจริตของทุกท่าน